วิธีการเริ่มต้นใช้งาน Busuu ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องค้นหา www.busuu.com เมื่อมาถึงที่หน้าโฮมเพจนะครับคลิกที่ปุ่ม Get Started สีเขียวได้เลย What would you like to learn เลือก English แล้วเราจะมาสู่ที่หน้าลงทะเบียนครับให้เราเลือก Continue with Email กรอกอีเมลที่ลงทะเบียนไว้กับทางบริษัทครับกรอกชื่อจริงนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษและรหัสผ่าน6ตัวอักษรขึ้นไปเมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับคลิก Sign up Hi why are you learning English ตรงนี้นะครับให้เราเลือก Work ฉันเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงาน How much English do you know เลือก I know some English ฉันพอจะเข้าใจภาษาอังกฤษอยู่บ้างเพื่อที่ระบบนะครับจะนำเราไปสู่ placement test นั่นเองต่อมานะครับเราจะต้อง set a daily study goal ตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้ครับโดยเลือกตาม KPI ที่บริษัทแนะนำซึ่งก็คือ 5-15 นาทีนั่นเองเมื่อเรา set study plan เรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะนำเราไปสู่ placement test ตรงนี้ครับให้เราคลิก start the test เพื่อเริ่มทำข้อสอบวัดระดับก่อนเรียนได้เลยครับตรงนี้นะครับให้ทุกคนทำข้อสอบ placement test จนจบเลยเมื่อเราจบแล้วนะครับระบบจะประเมินว่าเราเนี่ยควรเริ่มเรียนใน CEFR level ไหนหลังจากที่ประเมินเรียบร้อยแล้วคลิก Start Learning Welcome to your first English lesson ตรงนี้นะครับคลิก Start Lesson เพื่อเข้าสู่บทเรียนแรกกันเลยและเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ What do you do after work? I spend time with my friends.How often do you spend time with your friends in the evening? หากตอบผิดนะครับระบบจะขึ้นคำตอบที่ถูกต้องพร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมและโจทย์ข้อนี้นะครับจะวนกลับมาอีกครั้งให้เราทำใหม่ในช่วงท้ายบทเรียนนั่นเอง I chill out at home How often do you spend time with your friends in the evening?ในช่วงท้ายบทเรียนนะครับระบบจะเลือกข้อที่ตอบผิดกลับมาให้ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อจบบทเรียนให้คลิก Continue เพื่อกลับไปยังหน้าแรกและจากหน้านี้นะครับเราสามารถเรียนบทต่อไปได้เลยวิธีการเข้าทำ placement test อีกครั้งนะครับคลิกที่รูปโปรไฟล์และไปที่ settings หลังจากนั้นครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดและคลิกTake Placement Test ตรงนี้นะครับระบบจะขึ้นเตือนว่าหากต้องการทำ Placement Test ใหม่ Study Plan ที่เคยถูกตั้งไว้นะครับจะถูก Reset เราคลิกโอเคหลังจากนั้นครับคลิก Start the Test เพื่อเริ่มทำ Placement Test ใหม่อีกรอบได้เลยวิธีการตั้งค่า Study Plan มาถึงนะครับคลิกที่รูปโปรไฟล์ไปที่ Settings เลือกแท็บเมนู Study Plan คลิก Create a Study Planและเราก็คลิก Start Study Plan ได้เลย What is your main goal in learning English ตรงนี้ครับให้เราเลือก Work ฉันเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงาน What level do you want to achieve เลือก level ตามที่ KPI ที่บริษัทแนะนำได้เลยครับและหลังจากนั้นนะครับเรากด Continue ตรงนี้ครับเราจะเลือกวันในสัปดาห์ที่ต้องการจะเข้าเรียนจากนั้นเลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะเข้าเรียนครับและติ๊กที่ช่อง Notifications เพื่อให้ระบบนะครับช่วยแจ้งเตือนให้เข้าเรียนตามเวลาที่เราเลือกไว้ด้วยนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราคลิกที่ Continue มาถึงตรงนี้นะครับเราจะเลือกจำนวนนาทีที่ต้องการเข้าเรียนในแต่ละวันเมื่อได้แล้วนะครับคลิก Continue ระบบครับจะช่วยประเมินว่าเราจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ภายในวันที่เท่าไหร่เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิก Save Study Plan ได้เลยตรงนี้นะครับเราสามารถดู progress การเรียนรู้ได้ที่ปุ่ม study plan ที่หน้าแรกได้เลยครับวิธีการสอบ end of level test เพื่อรับ certificate เมื่อเราเรียนจบ lesson สุดท้ายของแต่ละ level ได้แล้วเนี่ยจะมีกล่องสีน้ำเงินที่ด้านล่างสุดเขียนว่า get certified ให้คลิก let's do this หลังจากนั้นครับคลิก start the test เพื่อเริ่มทำแบบทดสอบจบ level ได้เลยครับให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำแบบทดสอบจนจบโดยแบบทดสอบนะครับจะใช้เวลาประมาณ15นาทีเท่านั้นเองครับเมื่อสอบเสร็จแล้วนะครับระบบจะประเมินผลสอบออกมาให้ตั้งแต่ระดับ C ลบจนถึง A บวกนั่นเองซึ่งผู้เรียนนะครับจะต้องได้คะแนนอย่างน้อย 70% จึงจะถือว่าสอบผ่านครับต
ตรงนี้นะครับเราจะกรอกชื่อจริงนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษให้ถูกต้องแล้วคลิก download certificate แล้วเราจะสามารถดาวน์โหลดประกาศนียบัตรเก็บไว้ได้เลยครับหากต้องการทำข้อสอบใหม่นะครับสามารถกลับมาสอบได้ทุกๆ14 วันโดยคลิกที่ปุ่ม retake the test เมื่อเราได้รับประกาศนียบัตรมาแล้วนะครับให้คลิก continue คลิก start next level เพื่อเริ่มเรียน level ถัดไปได้เลยเลือกบทเรียนแล้วเราคลิก let's go และเราจะเริ่มเรียนบทต่อไปกันได้เลย What are your plans this